เรียบร้อยแล้วใช่ไหมบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน ไปไหนคะไปไหนคะ ไปไหนบอกก่อน ไปไหนคะ ไป ไปไหนอะคะ ไปจะเป็นมันก็ บ๊ายบายอ้าวไปนั่งกระเป๋าเลย